สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมไม่ได้มานั่งรีวิวสกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมแบบนี้นานหลายเดือนมากแล้วนะครับคิดถึงทุกคนสุดๆห่างหายกันไปนานนะครับแต่วันนี้มาแบบจัดเต็มไม่กักแน่นอนรับรองว่าเป็นข้อมูลที่หาฟังที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับวันนี้เนี่ยกลับมากับหมวดสกินแคร์ที่กำลังฮอตฮิตมากๆเลยในช่วงนี้นะครับซึ่งก็คือโทนเนอร์แพดนั่นเองไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็มีแต่ขวดฟ้าขวดม่วงขวดแดงขวดเขียวเต็มไปหมดเลยนะครับแต่จริงๆแล้วมันคืออะไรจำเป็นแค่ไหน is it worth the hype สำหรับวิดีโอวันนี้เนี่ยอิงใช้เวลาหาข้อมูลแบบละเอียดมากนะครับปรึกษาโรงงานผลิตซัพพลายเออร์ผ้าแต่ละประเภทกว้านหาข้อมูลทั้งหมดมาอยู่ในมือเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังแบบม้วนเดียวจบจากมุมมองส่วนผสมและมุมมองผู้ผลิตว่าโทนเนอร์แพดดีกว่าโทนเนอร์ปกติจริงไหมแตกต่างจากชีทแมสยังไงและเหมาะกับใครมากที่สุดพร้อมพูดถึงตัวดังๆทั้งหมดในตลาดตอนนี้ที่อิงแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยได้ลองใช้มาเรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าเราไม่ได้รีวิวแบบธรรมดานะครับขนเครื่องราคาหลักครึ่งล้านมาวัดความชุ่มชื้นและยังมีเครื่องวัดอุณหภูมิผิวด้วยนะครับเพื่อดูว่าโทนเนอร์แพดแต่ละยี่ห้อเนี่ยทำให้ผิวเย็นลงได้จริงไหมพร้อมตอบคำถามในมุมสังคมด้วยนะครับว่าโทนเนอร์แพดเนี่ยสร้างขยะให้กับโลกจริงไหมแล้วทำไมกระแสโทนเนอร์แพดถึงบูมแค่ในไทยนะครับ Welcome to Toner Pads 101 ถ้าคุณมาใหม่บนช่องนี้สวัสดีครับนี่อิงเองรีวิวทุกอย่างสกินแคร์และอาหารเสริมจากมุมมองส่วนผสมแบบไม่รับสปอนด้วยประสบการณ์การทำงานในวงการผลิตเครื่องสำอางมามากกว่า5ปีและทีมนักวิทยาศาสตร์เบื้องหลังที่มาช่วยให้คุณเนี่ยเลือกซื้อเลือกใช้ได้เก่งเหมือนคนในวงการผลิตถ้าคุณชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเรารีบไปดูกันเลยก่อนอื่นเลยนะครับโทนเนอร์แพดคืออะไรโทนเนอร์แพดที่ขายกันทุกวันนี้เนี่ยมาในหลากหลายรูปแบบนะครับมีวิวัฒนาการมาหลายเจเนอเรชันแล้วแต่หลักๆเลยเนี่ยมันก็คือแผ่นอะไรสักอย่างนะครับที่ชุ่มน้ำสกินแคร์บรรจุในกระปุกแบบนี้นะครับแต่ว่าบางแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีแบบรีฟิลมาให้ด้วยจุดประสงค์หลักก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแบบรวดเร็วแต่บางแบรนด์ก็มีการเคลมเรื่องอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นการทำความสะอาดผิวการผลัดเซลล์ผิวลดสิวเพิ่มความกระจ่างใสหรือว่าแม้แต่ลดริ้วรอยขึ้นอยู่กับ active ingredients แล้วก็รูปแบบของแพดเลยนะครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นเซกเมนต์ที่กระแสเนี่ยมาแรงมากๆเลยในบ้านเราในปี2ปีที่ผ่านมานี้นะครับแต่ถ้าเกิดดูประเทศอื่นๆเนี่ยจะสังเกตว่ากระแสช่วงนี้เนี่ยเริ่มตกแล้วอิงเองก็เพิ่งกลับมาจากงานประชุมรวมตัวโรงงานผู้ผลิตแล้วก็ R&D ที่เกาหลีมานะครับเขาบอกว่าคนเกาหลีเองเนี่ยก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมบ้านเราเพิ่งมาฮิตกันเพราะที่เกาหลีบ้านเกิดของโทนเนอร์แพดเนี่ยเขาฮิตกันจนเลิกฮิตแล้วนะครับแต่ส่วนตัวเองว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะแต่ละประเทศก็จะมีเทรนด์แล้วก็โมเมนต์หรือว่าไทม์ไลน์ของเทรนด์ที่แตกต่างกันแต่ของมันดีจริงไหมตั้งหากคือคำถามที่เราควรที่จะหาคำตอบนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยแพดแตกต่างจากโทนเนอร์ปกติหรือว่าชีทแมสยังไงทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอะไรก็ตามที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเนี่ยพวกเราชาวสกินแคร์เนี่ยเรียกเป็นสิ่งเดียวกันหมดเลยนะครับนั่นก็คือสินค้าที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวเพิ่ม moisturization หรือว่า hydration ให้กับผิวนั่นแหละเพราะคำว่าโทนเนอร์เอสเซนส์เซรั่มโลชั่นทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาโดยแผนกการตลาดหมดเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับฝ่ายคิดสูตรเลยและไม่ได้บ่งบอกถึงความสามารถหรือว่าฟังก์ชันของสกินแคร์นั้นๆเท่าไหร่ด้วยซ้ำเอาตรงๆเลยเนี่ยโทนเนอร์กับเซรั่มอาจจะแตกต่างกันแค่สารทำเนื้อมากน้อยไม่เท่ากันก็ได้โทนเนอร์บางตัวเนื้อเหลวแต่ส่วนผสมข้างในอาจจะเข้มข้นกว่าเซรั่มก็เห็นกันตั้งเยอะแยะอย่างที่อิงได้เคยอธิบายไปในคลิปนี้เรียบร้อยที่ไวรัลมากๆเลยนะครับและล่าสุดทางช่องคุณหมอดร.ชาที่โด่งดังมากๆบน YouTube นะครับทุกคนที่ดูรีวิวส่วนผสมจากสกินแคร์น่าจะรู้จักพวกเขาเป็นอย่างดีนะครับเอาคลิปอิงไปสติชเรียบร้อยนะครับและเห็นด้วยกับสิ่งที่อิงพูดเพราะฉะนั้นถามว่าโทนเนอร์แพดแตกต่างจากโทนเนอร์ไหมต้องดูที่สูตรและส่วนผสมแต่ละตัวเลยว่าเขาช่วยอะไรบ้างโทนเนอร์แพดบางตัวก็สารทำเนื้อเยอะอิงว่าออกแนวแบบเซรั่มข้นๆด้วยซ้ำแต่บางตัวก็เหลวเป็นโจ๊กเหมือนกับโทนเนอร์ปกติทั่วไปเลยก็มีขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่ากันส่วนบางตัวจะเน้นเพิ่มความชุ่มชื้นปรับประโลมผิวอย่างเดียวในขณะที่บางตัวก็มีฤทธิ์ของการช่วยผลัดเซลล์ผิวอาจจะช่วยลดสิวริ้วรอยหรือว่าจุดด่างดำได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเทียบโทนเนอร์แพดกับโทนเนอร์ปกติแบบเหมารวมก็ไม่ได้นะครับสิ่งเดียวที่คิดว่าโทนเนอร์แพดเนี่ยเหนือกว่าโทนเนอร์ทั่วไปแบบปกติเนี่ยก็คือเขาเป็นแพดที่ใช้แปะบนหน้าเพราะฉะนั้นก็จะได้เรื่องของการช่วยดันสาร active ingredient เข้าไปในผิวได้ดียิ่งขึ้นนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า occlusive effect เหมือนกับการใช้แผ่นชีทแมสปกติทั่วไปเลยการที่ตัวสารเนี่ยมันไม่สามารถระเหยออกจากผิวได้เนี่ยพูดง่ายๆว่าเขาโดนสกัดกั้นนะครับก็จะทำให้เขาไม่มีที่ไปยังไงก็ต้องซึมเข้าผิวอย่างเดียวเพราะฉะนั้นโทนเนอร์แพดเนี่ยก็จะสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นได้แบบล้ำลึกแล้วก็รวดเร็วมากกว่าโทนเนอร์แบบปกติทั่วไปนะครับและส่วนตัวเนี่ยอิงก็แอบชอบมากกว่าชีทแมสเพราะรู้สึกว่ามันใช้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ไม่ได้ต้องแปะทั่วหน้า 20-30 นาทีบางวันยุ่งๆเวลาน้อยก็แปะเอาไว้บนผิวได้นะครับแค่ 5-10 นาทีก็ถอดออกอย่าทิ้งได้แบบไม่ค่อยรู้สึกเสียดายเท่าไหร่แล้วคนเราเนี่ยก็ไม่ได้มีเวลามานั่งแมสหน้าแบบจริงๆจังๆทุกวันซึ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่มีวันเห็นผลจาก
เคลมเรื่องผิวขาวสิวหรือว่าริ้วรอยจากพวกชีทแมสแน่นอนเพราะส่วนผสมพวกนี้เนี่ยอย่าลืมว่าต้องใช้ทุกวันต่อเนื่องกันหลักเดือนเลยถึงจะเห็นผลจริงๆน้อยคนมากๆนะครับที่จะมีวินัยในการใช้ชีทแมสแบบต่อเนื่องขนาดนั้นได้ต่อไปนะครับแพดมีวัสดุแบบไหนบ้างและแต่ละแบบเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยวอิงจะไล่จากแบบที่ถูกที่สุดไปจนถึงแบบที่แพงที่สุดให้นะครับมาเริ่มจากแบบแรกนะครับนั่นก็คือคอตตอน 100% หรือว่าฝ้ายแท้คอตตอนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นวัสดุที่ใช้พลังงานแล้วก็ใช้น้ำในการผลิตค่อนข้างเยอะเป็นตัวที่มีคาร์บอนฟุตพริ้นท์ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ยั่งยืนมากในต้นน้ำของห่วงโซ่การผลิตคอตตอนเองก็มีหลากหลายเกรดมากๆเลยนะครับแหล่งปลูกที่แตกต่างกันกระบวนการการปลูกนะครับใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่าไม่ได้ใช้รวมไปถึงวิธีในการเก็บเกี่ยวแล้วก็แรงงานที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยสามารถทำให้คุณภาพแตกต่างกันได้มากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูที่ซัพพลายเออร์เป็นหลักในฐานะผู้บริโภคเนี่ยอันไหนที่ดูราคาถูกแบบถูกมากๆเลยมากกว่าคู่แข่งแบบเป็น outlier ออกมาเลยเนี่ยก็ให้ตั้งคำถามเอาไว้นะครับข้อเสียอย่างหนึ่งที่ส่วนตัวอิงแล้วก็ทีมเห็นตรงกันแล้วกันนะครับก็คือผ้าแบบคอตตอนเนี่ยอาจจะไม่ได้แนบหน้าแบบดีที่สุดแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับแพดอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็คือจะทำมาจากพวก plant based fibers นะครับกลุ่มนี้ก็จะมีให้เลือกหลากหลายแบบนะครับเดี๋ยวอิงจะไล่จากถูกสุดไปแพงสุดละกันแบบที่ราคาน่ารักที่สุดเนี่ยเราจะเรียกว่า lyocell นะครับที่มักจะมาจากต้นยูคาลิปตัส lyocell ส่วนตัวอิงชอบนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีความบางแบบหายใจออกนะครับไม่ได้ปิดผิวแบบ occlusive มากจนเกินไปเหมือนผิวยังคงหายใจได้อะ lyocell เนี่ยก็จะมีหลากหลายเกรดเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวที่มีเทรดมาร์กแล้วก็ราคาแพงที่สุดเลยเนี่ยเราจะเรียกว่า tencel เป็นตัวที่มีบางแบรนด์ใช้อยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยมารีวิวกันทีหลังตัวนี้อิงชอบตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะย่อยสลายได้ 86% แล้วก็มี supply chain ที่ค่อนข้างที่จะยั่งยืนนะครับนอกเหนือจากพวกแผ่นแบบ lyocell แล้วเนี่ยเราก็จะมีแผ่นที่เป็น plant based เลยตัวที่เห็นเนี่ยก็จะมีแผ่นที่มาจากต้นคาเมเลียนะครับมีต้นกล้วยต้นไผ่ต้นมะพร้าวแล้วก็มีอีกหลากหลายแบบให้เลือกเลยตัวพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะย่อยสลายได้เกิน 90% นะครับแต่เท่าที่พบมาเนี่ยข้อเสียก็คือมันไม่ได้นุ่มมากมันไม่ได้แบบชุ่มชื้นแบบยาวนานนะครับมันจะแห้งค่อนข้างเร็วไม่ได้แนบหน้าเท่าไหร่นะครับและที่สำคัญก็คือราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่าแบบ Tencel อีกต่อไปคือแบบที่ราคาสูงที่สุดนะครับจากการที่อิงได้คุยกับซัพพลายเออร์หลายๆแหล่งมาตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า cellulose fiber ที่ทำการโคตติ้งพิเศษด้วย collagen นะครับหรือว่าสาหร่ายทะเลตัวนี้จะย่อยสลายได้ประมาณ 80 กว่า%ภายใน 45 วันมันจะนุ่มเหมือนเจลแพดเลยทุกคนเก็บน้ำได้ดีมากนะครับแต่ว่าผิวเนี่ยอาจจะหายใจได้ไม่ดีเท่ากับพวก lyocell หรือว่า tencel อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับสิ่งต่อไปที่ต้องคำนึงในเวลาเราซื้อนะครับก็คือแพดมีความหนาเท่าไหร่และความหนาบางเนี่ยส่งผลอะไรกับการใช้ความหนาของแพดเนี่ยเราจะใช้หน่วยกรัมเป็นตัววัดนะครับบางสุดเลยเนี่ยเองก็จะเห็นประมาณ 30-40 กรัมส่วนใหญ่จะตกอยู่ที่ประมาณ 50-70 กรัมนะครับแล้วก็อันที่หนามากๆเลยเนี่ยก็จะประมาณ 80 กรัมแพดยิ่งหนาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะยิ่งอุ้มน้ำได้เยอะนะครับก็แปลว่าเขาก็จะอยู่ได้นานแต่ข้อเสียก็คือมันไหลค่อนข้างง่ายใครที่เคยใช้น่าจะรู้นะครับว่าเดินอยู่หรือว่าพูดอยู่ระหว่างที่ใช้เนี่ยไม่ได้เลยนะครับเขาจะไหลตกลงบนพื้นโดยเฉพาะอันที่มีเนื้อสกินแคร์มีกลิเซอรินหรือว่าอะไรที่ลื่นๆมีสลิปเยอะนะครับเกณฑ์ต่อไปนะครับก็คือตัวแผ่นเนี่ยมัน emboss หรือว่า deboss หรือเปล่า emboss คือการปั๊มลายนูนนะครับส่วน deboss ก็คือตรงกันข้ามนะครับปั๊มให้มันยุบลงไปบางแบรนด์เขาจะใช้เทคนิคพวกนี้เพื่อให้ตัวแผ่นเนี่ยสามารถเคลมเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวได้หรือบางแบรนด์ก็จะพูดแนวว่าเขาช่วยทำความสะอาดผิวนะครับอิงว่ามันอาจจะมาจากความเชื่อสมัยก่อนที่หลายๆคนมีนั่นก็คือโทนเนอร์เนี่ยช่วยทำความสะอาดผิวแต่อย่างที่อิงพูดบ่อยครั้งบนช่องนี้นะครับโทนเนอร์ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวเพราะเขาไม่ได้มีสารทำความสะอาดหรือว่า surfactant นั่นคือกลุ่มส่วนผสมที่อยู่ใน cleanser หรือว่าอาจจะเป็นไมเซลล่านะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวอิงไม่ได้มองว่าโทนเนอร์แพดมีหน้าที่ทำความสะอาดผิวถ้าล้างหน้าเสร็จเช็ดโทนเนอร์แพดแล้วโทนเนอร์แพดมีความดำออกมานะครับแปลว่าคุณล้างหน้าไม่สะอาดนะครับกลับไปแก้ไขที่ขั้นตอนล้างหน้าเดี๋ยวนี้สุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปรีวิวสินค้าเนี่ยอยากจะขอทิ้งท้ายเรื่องข้อควรระวังของการใช้โทนเนอร์แพดไว้นิดนึงแน่นอนว่า over exfoliation หรือว่าการผลัดเซลล์ผิวเกินขนาดเนี่ยเป็นความเสี่ยงจริงๆนะครับของ product category นี้อิงว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้คิดนะครับว่าจริงๆแล้วการใช้โทนเนอร์แพดโดยเฉพาะอันที่มีการ emboss หรือว่า deboss เนี่ยมันก็คือ physical exfoliation หรือว่าการถูการขัดเซลล์ผิวอย่างหนึ่งนั่นแหละอันนี้พูดจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับถ้าเกิดทำเยอะจนเกินไปเนี่ยสามารถทำให้กรอบป้องกันผิวโดนทำลายได้ส่วนตัวเคยใช้อยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับที่เขาไม่ได้ emboss หรือว่า deboss ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าใช้แบบถูบนหน้าเยอะไปนิดนึงประมาณ1อาทิตย์เรารู้สึกว่าหน้าแดงแสบแห้งลอกเลยอีกอย่างที่ควรระวังเนี่ยคือโทนเนอร์แพดบางตัวก็มีส่วนผสมของกรดผลัดเซลล์ผิวอยู่เยอะตัวที่มักจะเคลมเรื่องผิวขาวหรือว่าเรื่องสิวเนี่ยต้องดูดีๆเลยนะครับว่าเขาใส่มามากน้อยแค่ไหนเพราะอย่าลืมว่า occlusive effect เนี่ยเขาไม่ได้เลือกนะครับว่าสารตัวไหนดันสารตัวไหนไม่ดันบางทีพอกรดถูกดันลงไปในผิวเยอะจนเกินไปเนี่ยสามารถนำไปสู่การระคายเคืองผิวแดงผิวแสบได้สุดท้ายนะครับอันเนี้ยขอไม่ได้พูดแบบเหมารวมไม่ได้สื่อถึงแบรนด์ไหนเป็นพิเศษด้วยแต่ส่วนผสม active
active ingredient ที่ใส่ไม่ถึงโดสที่เห็นผลตามงานวิจัยเนี่ยเป็นอะไรที่ส่วนตัวอิงแล้วก็ทางทีมเนี่ยเห็นค่อนข้างเยอะละกันในวงการโทนเนอร์แพดซึ่งเอาจริงๆนะอิงเห็นใจเหมือนกันและเข้าใจได้นะครับจากมุมมองผู้ผลิตเพราะต้นทุนการทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันแพงมากและในตลาดเกิดการแข่งตัดราคากันเองละครับมาถึงช่วงที่หลายๆคนอาจจะรอคอยอยู่นะครับซึ่งใครกดสกิปมาถึงนาทีนี้เนี่ยให้กลับไปดูเซกชันเมื่อกี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะฟังรีวิวไม่เข้าใจนะคะต่อไปภาษาศัพท์ยากๆจะเยอะมากวันนี้เนี่ยทางทีมงานก็ได้ออกไปซื้อโทนเนอร์แพดหลายๆตัวในตลาดมานะครับตัวที่คิดว่าเป็นกระแสในช่วงนี้หรือว่ามีคนพูดถึงเยอะอยากจะให้อิงมารีวิวแต่วันนี้เดี๋ยวจะขอยกมาเป็น case study ให้ดูถึงความแตกต่างเฉยๆนะครับตัวไหนใช้ยังไงเหมาะกับใครหรือไม่เหมาะกับใครเป็นรีวิวตาม first impression แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับวันนี้จะขอไม่ได้ให้คะแนนแต่ว่าพูดรวมๆแล้วให้ทุกคนเนี่ยไปใช้วิจารณญาณในการเลือกซื้อเอาเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรามี2เครื่องเลยนะครับในการมาช่วยวัดประสิทธิภาพของแต่ละตัวเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องวัดอุณหภูมิผิวแล้วก็เครื่องวัดความชุ่มชื้นผิวก่อนและหลังใช้ด้วยโปรโตคอลก่อนอื่นเลยนะครับก็คือให้อาสาสมัครทุกคนเนี่ยนั่งปรับตัวในห้องอุณหภูมิประมาณ 22-25 องศาประมาณ 15 นาทีจากนั้นก็วัดอุณหภูมิของผิวและความชุ่มชื้นเป็นค่าเริ่มต้นแปะโทนเนอร์แพดบริเวณหน้าแก้ม 15 นาทีหลังจากนั้นวัดความชุ่มชื้นและอุณหภูมิผิวทันทีที่แกะออกหลังผ่านไป 5 นาทีเนี่ยเราก็จะวัดความชุ่มชื้นอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อดูความคงที่ของความชุ่มชื้นถ้าต่ำกว่า 10 แปลว่าผิวแห้งมากนะครับ10-30 คือแห้ง30-50 คือเป็นผิวปกติและ50ขึ้นไปก็คือผิวชุ่มชื้นดีมากนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอุณหภูมิมันลดลงเพราะอะไรจริงๆมีหลายสาเหตุนะครับถ้าเกิดบางแบรนด์ไม่ได้เคลมอะไรเลยเนี่ยอุณหภูมิก็อาจจะลดลงเพราะว่ามันมีน้ำอยู่บนหน้าด้วยความที่มีน้ำอยู่บนหน้าแล้วโดนอากาศเนี่ยมันก็จะมีความลดลงของอุณหภูมิเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแหละแต่ถ้าบางแบรนด์เขามีการเคลมอุณหภูมิลดลงค่อนข้างเยอะเนี่ยอันนี้อาจจะต้องมาดูว่าเขาใส่ส่วนผสมอะไรอย่างเช่นเมนทอลหรือเปล่านะครับที่ทำให้อุณหภูมิผิวลดลงอย่างชัดเจนเดี๋ยวจะไปทีละตัวนะครับมาเริ่มจากตัวซูเปอร์มัมก่อนละกันจริงๆเขาก็มีหลายสูตรนะครับแต่ว่าสูตรที่อิงชอบที่สุดละกันก็คือตัว Hyaluronic Unceramide NP Jelly Pad ตัวนี้นะครับ590 บาทได้60แพดนะครับส่วนผสมคร่าวๆนะครับก็จะมี Niacinamide 2% ที่เขาใส่ถึงโดสที่มีงานวิจัยชี้ว่าสามารถช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวได้ส่วนผสมที่เหลือเนี่ยเขาไม่ได้ให้เปอร์เซ็นต์มานะครับมี Allantoin ช่วยปลอบประโลมผิวนะครับมีไฮยาขนาดโมเลกุลเล็ก Betaine Panthenol แล้วก็ Squalane ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็มีตัว Ceramide NP กับ Cholesterol ที่ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวส่วนตัวไม่ทราบนะครับว่าเขาใส่ส่วนผสมอื่นๆพวกนี้มาถึงโดสที่เห็นผลตามงานวิจัยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆก็คือมีไนซินามายด์ 2% ที่เห็นผลแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูตัวแพดกันนะครับคือตัวนี้เขาไวรัลมากเพราะว่าเนื้อแพดของเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างจากหลายๆตัวที่อยู่ในตลาดณตอนนี้ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีความนุ่มเป็นเหมือนกับเจลลี่เลยนะครับสมกับชื่อของเขาเลยที่ตั้งชื่อว่าเจลลี่แพดเนาะตอนแรกเนี่ยอิงนึกว่าอันนี้เป็นเซลลูโลสไฟเบอร์ที่เขาเคลือบกำนะครับแต่พอปรึกษาทางทีมเนี่ยทุกคนบอกว่าไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วอันนี้เป็นแผ่นเทนเซลอย่างที่บอกเลยนะครับก็เป็นแพดที่ส่วนตัวอิงก็ชอบนะมีความนุ่มแล้วก็อุ้มน้ำได้ดีนะครับแล้วก็ได้เรื่องของความยั่งยืนด้วยเพราะว่าสามารถย่อยสลายได้ส่วนตัวเองว่าเขาอุ้มน้ำได้โอเคนะแต่ว่าแห้งเร็วนิดหนึ่งนะครับความหนาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 50-70 กรัมนะครับก็คือเป็นค่ามาตรฐานเขามีการ emboss หรือว่าพิมพ์เป็นลายเอาไว้เล็กน้อยนะครับแต่ว่าเท่าที่อิงลองใช้ดูเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าบาดผิวเลยคือไม่ได้มีฤทธิ์ของการผลัดเซลล์ผิวนั่นแหละซึ่งส่วนตัวอิงชอบนะแต่ตัวนี้เหมาะกับการนอนแปะมากกว่ายืนแปะหรือว่านั่งแปะนะครับเพราะว่าน้องแอบไหลนิดนึงจริงๆอันนี้เขาจะให้ที่คีบมา2อันเลยนะครับมีที่คีบแบบปกติแล้วก็มีอีกแบบนึงที่อิงรู้สึกว่ามันอินโนเวทมากจะเป็นเหมือนกับตีนตุ๊กแกที่สามารถแปะแล้วก็หยิบขึ้นมาได้แต่ตัวนั้นเนี่ยหลายๆคนจะมีอิชชูว่าตัวตีนตุ๊กแกมันจะปลิ้นออกมานะครับหลังจากใช้ไปไม่กี่ครั้งอันนี้ก็เป็นอะไรที่ทางแบรนด์ก็อาจจะต้องมีการแก้ไขในล็อตต่อไปนะครับแอบเสียดายนิดนึงเพราะว่าชอบมากนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทางแบรนด์ในการแก้ไขอุณหภูมิผิวก่อนใช้อยู่ที่ 34.4 องศาหลังใช้ลดลงมาเหลือ 25.1 องศานะครับค่อนข้างเยอะมากๆเลยเกือบ10 องศาเลยทีเดียวแต่ก่อนอื่นเพื่อนๆทุกคนคิดว่าโทนเนอร์แพดตัวไหนจะลดอุณหภูมิผิวได้มากที่สุดและเพิ่มความชุ่มชื้นได้เยอะที่สุดก่อนดูเฉลยมาทายเล่นๆกันได้ด้านล่างก่อนเลยส่วนค่าความชุ่มชื้นของผิวของอาสาสมัครก่อนใช้อยู่ที่ 48.5 และหลังใช้อยู่ที่ 74.2 นะครับก็ถือว่าเป็นค่าที่โอเคมากๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวรอดูตัวอื่นก่อนว่าเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปอิงจะพลอตเอาไว้ให้อยู่บนกราฟเดียวให้เห็นภาพเลยตัวต่อไปนะครับคือตัว Dr. G Red Blemish Clear Quick Soothing Pad 70 แพดในราคา 750 บาทนะครับขอแอบบอกว่าเป็นตัวที่อิงใช้หมดมา3กระปุกแล้วคือแอบมีใจให้กับตัวนี้มากๆเลยเพราะว่ารู้สึกว่าจากทุกตัวที่ใช้มาส่วนผสมมันเวิร์กกับผิวของอิงมากที่สุดรู้สึกผิวสงบแบบแดงน้อยลงเร็วจริงๆนะครับซึ่งมันก็ตรงตามคำเคลมของเขาเลยแล้วก็เป็นเหตุผลที่อิงชอบ Line Red Blemish ของแบรนด์ Dr. G มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโทนเนอร์แพดมอยส์เจอไรเซอร์หรือว่ากันแดดของเขาแน่นอนว่า Line เนี่ยเขาจะเด่นเรื่องสารสกัดจากใบบัวบกที่เป็นจุดเด่นของแบรนด์ Dr. G เลยแหละส่วนผสมแจ้งเกิดของแบรนด์นี้เลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้แพดแบบที่เรียกว่า Cell
cellulose base นะคะเป็นแพด3ชั้นด้วยนะครับซึ่งมันนุ่มผิวมากเลยทุกคนแล้วก็แนบติดผิวแบบเกาะดีมากและอย่างที่บอกเลยนะครับตัว cellulose เนี่ยเขาสามารถย่อยสลายได้ใน40กว่าวันด้วยก่อนใช้อุณหภูมิผิวอยู่ที่ 34.7 องศาหลังใช้เนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 28.5 องศานะครับค่าความชุ่มชื้นของผิวก่อนใช้อยู่ที่ 46.8 นะครับหลังจากใช้15นาทีเนี่ยเราแกะแพดออกนะครับซึ่งค่าความชุ่มชื้นของผิวหลังจากแกะออกทันทีเลยเนี่ยอยู่ที่ 52.9 ผ่านไป5นาทีหลังจากที่แกะแพดออกแล้วเนี่ยผิวกลับชุ่มชื้นมากขึ้นไปอีกนะครับอยู่ที่ 70.8 อันนี้ก็เป็นค่าที่ตกใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าแพดตัวอื่นเนี่ยจะชุ่มชื้นทันทีแล้วก็ค่อยๆลดน้อยลงแต่อันนี้เหมือนกับค่อยๆชุ่มชื้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคืออาจจะเป็นเพราะว่าส่วนผสมเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มความชุ่มชื้นไปเรื่อยๆนะครับก็น่าสนใจมากๆและส่วนตัวตอนนี้ใช้อันนี้ก็รู้สึกจริงๆนะว่าผิวมันชุ่มชื้นแบบทั้งวันจริงๆไม่ดรอปเลยตัวนี้เคยใช้ก่อนแต่งหน้านะรู้สึกว่าเวิร์กมากเหมือนกันนะครับตัวต่อไปนะครับมาดู Nambucin No. 5 Niacinamide Concentrated Toner Pad กันบ้างตัวนี้เนี่ยเขาจะเคลมเรื่องของผิวกระจ่างใสนะครับช่วยลดพวกรอยดำจุดด่างดำต่างๆมี Niacinamide ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีกรดตัว AHA กับ LHA ก็เป็นกรดที่ไม่ได้แรงแต่ก็ไม่ได้เบานะครับโดยเฉพาะเมื่อมาในรูปแบบของ Toner Pad อันนี้ส่วนตัวก็มีความกังวลนิดนึงนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับผิวของแต่ละคนเลยถ้าใครรู้ว่าตัวเองไวต่อกรดมากๆเลยเนี่ยก็อาจจะทิ้งไว้ไม่นานมากหรือว่าอาจจะไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับความน่าสนใจของแพดอันนี้คือเป็นอันเดียวเลยที่อิงเห็นนะครับที่เขาทำแบบ 2 in 1ก็คือฝั่งหนึ่งจะมีการ emboss เป็นลายไว้ผลัดเซลล์ผิวนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีลายเลยจะเป็นแผ่นนุ่มๆแบบเหมือนแผ่นปกติทั่วไปอันนี้จะทำมาจากคอตตอน 100% นะครับก็จะมีคอนเซิร์นในแง่ของทรัพยากรที่ต้องใช้อย่างเช่นน้ำนะครับแล้วก็เรื่องของ carbon footprint ในการผลิตอย่างที่อิงได้บอกไปแต่อิงว่ามันดีตรงที่ว่ามัน multi-functional ใครที่ต้องการเน้นเพิ่มความชุ่มชื้นก็ใช้ฝั่งปกติส่วนใครที่ต้องการจะผลัดเซลล์ก็ใช้ฝั่งที่เป็น emboss นะครับแต่ข้อควรระวังนะครับคืออย่างที่บอกเลยมันมีทั้งกรดแล้วก็อันนี้ก็เป็น physical exfoliation ด้วยก็คือเป็น 2 in 1ในแง่ของการผลัดเซลล์เลยถ้าใครเกราะป้องกันผิวไม่แข็งแรงก็ให้ใช้ความระมัดระวังนะครับอุณหภูมิผิวก่อนใช้อยู่ที่ 34.4 องศาและหลังใช้เนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 29.4 องศานะครับความชุ่มชื้นของผิวก่อนใช้อยู่ที่ 71.3 หลังใช้ทันทีอยู่ที่ 98.8 และหลังจากนั้นไปอีก5นาทีเนี่ยอยู่ที่ 94.7 นะครับก็เป็นค่าความชุ่มชื้นที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งเลยตัวต่อไปก็คือตัว CNP Laboratory Propolis Energy Ampoule Pad นะครับราคา990 บาทสำหรับ70แพดข้อเสียนิดนึงของตัวนี้เนี่ยก็คือ packaging เขาลีกค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เดินทางกับตัวนี้ก็อาจจะต้องใส่ถุงแยกแต่จะบอกอะไรรู้ไหมแม้กระทั่งแบรนด์ที่เขาเคลมแรงมากเลยนะว่า packaging เขาไม่ไหลไม่รั่วพอเอาเข้าจริงเนี่ยก็รั่วหมดทุกอันเลยอิงว่าน่าจะเป็นธรรมชาติของบรรจุภัณฑ์แบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครทำเนี่ยก็อย่าเพิ่งเคลมแรงจนเกินไป first impression ของตัวนี้คือน้ำหอมแรงมากนะครับใครแพ้น้ำหอมก็ให้ใช้ความระมัดระวังนะครับตัวนี้ก็จะมี Niacinamide เหมือนกันนะครับมี Panthenol ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นตัวนี้น้องเขาจะมีแพดที่เล็กนิดนึงนะครับจะเป็นการ emboss ให้เป็นลายเพื่อผลัดเซลล์ผิวตัวนี้ความหนาน่าจะอยู่ที่ประมาณ70 กรัมนะครับค่อนข้างหนาเลยก็จะไม่ได้แนบกับผิวขนาดนั้นนะครับแล้วก็มีโอกาสไหลนิดนึงวัสดุก็จะเป็นคอตตอนธรรมดาทั่วไปนะครับส่วนตัวรู้สึกว่าตัว emboss ก็ไม่ได้มีความบาดหรือว่าแหลมคมอะไรนะครับแต่แน่นอนว่าใครที่มีเกราะป้องกันผิวไม่แข็งแรงก็ไม่ควรที่จะถูแรงหรือว่าถูบ่อยนะครับไม่รู้สิส่วนตัวเองว่าแพดมันเล็กไปนิดนึงมันไม่ค่อยสะใจในแง่ของการเพิ่มความชุ่มชื้นทั่วหน้านะครับแต่เขาก็อาจจะคิดว่าตัวนี้ไม่ได้เน้นเพิ่มความชุ่มชื้นแต่ว่าเน้นเป็นการผลัดเซลล์ผิวมากกว่านะครับเรามาดูอุณหภูมิผิวกันนะครับก่อนใช้เนี่ยอยู่ที่ 33.9 องศาหลังใช้อยู่ที่ 25.5 องศาความชุ่มชื้นของผิวก่อนใช้อยู่ที่ 64.5 นะครับหลังจากใช้15นาทีแล้วแกะออกมาปุ๊บเนี่ยความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ 73.4 และหลังจากนั้นไปอีก5นาทีเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 65.4 นะครับก็แทบจะไม่ค่อยแตกต่างจากก่อนใช้สักเท่าไหร่แต่จริงๆอย่างที่บอกเลยนะครับอิงว่าตัวนี้เขาอาจจะไม่ได้เคลมเรื่องความชุ่มชื้นมากเขาจะเน้นเป็นการผลัดเซลล์ผิวซะมากกว่าเป็นเคสสตัดดี้ที่ดีนะครับว่าเวลาเลือกโทนเนอร์แพดต้องเลือกตามฟังก์ชันที่เราต้องการด้วยถึงทุกตัวจะหน้าตาคล้ายกันมาในกระปุกเหมือนกันแต่ว่าฟังก์ชันและฟีเจอร์ไม่เหมือนกันเลยนะครับตัวต่อไปนะครับก็คือ Biodance Collagen Gel Toner Pad ให้มา60แพดในราคา750 บาทนะครับแต่อันนี้หาอันใหญ่ไม่เจอแล้วนะครับเดี๋ยวจะขอรีวิวแบบในซองละกันตัวนี้ส่วนผสมแปลกนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาใช้ collagen water นะครับ 100,000 กว่า ppm น่าจะเป็น humectant ที่สามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้นะครับแต่ถามว่ามันจะเป็นตัวที่ลงไปในผิวเพื่อทดแทนคอลลาเจนธรรมชาติเลยไหมก็คงไม่ถึงขั้นนั้นนะครับมีไฮยาขนาดโมเลกุลเล็กที่สามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นได้นะครับแล้วก็มีส่วนผสม allantoin ที่ช่วยปรับประโลมผิวได้ตัวนี้จริงๆเขาเคลมเรื่อง elasticity ด้วยนะครับหรือว่าเพิ่มความยืดหยุ่นของ
ผิวทำให้ผิวเต่งตึงมากขึ้นเท่าที่ดู ingredient list เนี่ยเขาก็จะมีพวกเพปไทด์มาให้หลายตัวนะครับตัวนี้อิงชอบแพดของเขามากเลยนะครับจะเป็นตัวที่ทำมาจาก natural fiber แต่ว่ามีการเคลือบเจลอีกชั้นหนึ่งดูสิทุกคนมันเหมือนเป็นแบบเยลลี่ดึงๆเลยอะมีการ emboss นิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะคือไม่ได้ถึงกับผลัดเซลล์ผิวหรอกแค่อิงว่าช่วยให้มันไม่ไหลจากหน้ามากจนเกินไปมันอุ้มน้ำดีมากเลยอะดีจนแบบน้ำแบบไหลลงมาถึงคอเลยนะครับใครที่ชอบแพดชุ่มๆตัวนี้คือตอบโจทย์มากแต่ปัญหาที่เจอคล้ายๆกับตัวซูเปอร์มัมเลยนะครับก็คือมันก็ยังค่อนข้างที่จะไหลเหมือนกันโดยเฉพาะเพราะตัวนี้เนื้อเซรั่มมันเยอะด้วยแต่ตัวนี้ถึงจะดูคล้ายแต่มันไม่ได้เหมือนกับซูเปอร์มัมนะครับตรงที่ว่าเขาไม่ได้ใช้ Tencel แต่เขาใช้เป็น natural fiber แทนอิงคิดว่าตัวนี้มันจะมีราคาที่สูงกว่านิดนึงนะครับส่วนตัวอิงคิดว่ามันอุ้มน้ำได้เยอะแล้วก็นานกว่าซึ่งจริงๆก็สอดคล้องกับค่าความชุ่มชื้นที่เราวัดมาด้วยนะครับก่อนใช้เนี่ยอุณหภูมิผิวอยู่ที่ 33.4 องศาหลังใช้เนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 26.1 และความชุ่มชื้นของผิวเพิ่มจาก 83.7 มาเป็น 98.3 หลังจากที่ถอดแพดออกมาทันทีผ่านไป5นาทีเนี่ยก็ยังคงความชุ่มชื้นไว้ที่ 98.5% ได้นะครับแปลว่าตัวนี้ก็ชุ่มชื้นยาวนานเลยทีเดียวโดยรวมเป็นตัวที่อิงชอบนะครับเดี๋ยวจะไปซื้อมาใช้เพิ่มต่อไปนะครับใครจะไปรู้ว่า Physio Gel ก็มาทำโทนเนอร์แพดแล้วเหมือนกันตัว Acne Care Clearing Toner Pads นะครับได้มา70แพดในราคา690 บาทตัวนี้จริงๆแปลกใจนะครับว่าเขามาในไลน์รักษาสิวตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะมาในไลน์เพิ่มความชุ่มชื้นปรับประโลมผิวซึ่งเป็นอะไรที่น่าจะเป็นภาพจำของหลายๆคนที่มีกับแบรนด์ Physio Gel ด้วยแหละส่วนผสมเนี่ยมี Niacinamide กับ Panthenol เหมือนกันนะครับจริงๆสูตรเนี่ยคล้ายกันมากๆเลยกับทุกตัวที่พูดมาเมื่อกี้แต่ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีรากชะเอมเทศแล้วก็สารสกัดต่างๆจากใบบัวบกที่ช่วยลดอาการอักเสบแล้วก็ความแดงได้แล้วก็มีกรด Salicylic Acid ตัวดีตัวเดิมของเรานะครับที่สามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ช่วยรักษาสิวได้แผ่นอันนี้เนี่ยจะเป็นแผ่นคอตตอนนะครับไม่ได้หนามากน่าจะประมาณ 50-70 กรัมมี emboss แบบผลัดเซลล์ผิวอยู่นะครับก็ตรงคอนเซ็ปต์ของเขาที่ใช้ผลัดเซลล์แล้วก็ช่วยเรื่องสิวความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับอันนี้จะเป็นแผ่นเล็กที่ไม่ได้อุ้มน้ำขนาดนั้นนะแล้วก็เน้นเป็นการผลัดเซลล์ผิวซะมากกว่าแต่ค่าความชุ่มชื้นเนี่ยกลับทำให้อิงแล้วก็ทีมงานทุกคนตกใจนะครับตอนแรกนึกว่ารักษาสิวน่าจะเป็นคอนเซ็ปต์คล้ายๆตัวอื่นๆที่มาเพื่อผลัดเซลล์อย่างเดียวไม่ได้เน้นเพิ่มความชุ่มชื้นขนาดนั้นแต่พอมาวัดดูนะครับทุกคนเดี๋ยวเริ่มจากอุณหภูมิผิวก่อนละกันเนาะก่อนใช้อุณหภูมิผิวอยู่ที่ 34.6 องศาหลังใช้อยู่ที่ 26.7 และความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยเพิ่มจาก 58.5 ไปเป็น 74.3 หลังใช้ทันทีนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นไปอีกเป็น 78.7 ก็คือหมายความว่าเขาเพิ่มความชุ่มชื้นไปเรื่อยๆเลยนะครับเหมือนกับตัว Dr. G เลยตัวนี้สารภาพว่ายังไม่ได้ลองใช้ระหว่างวันเพราะว่ากลัวตัว BHA มันดันสิวแต่ถ้าใครที่มีปัญหาสิวแล้วก็ผิวแห้งผิวขาดน้ำด้วยเนี่ยอิงว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ดีนะครับต่อไปเป็นอันนี้ละกันนะครับตัว Skin Food Carrot Keratin Calming Water Pad ตัวนี้จริงๆค่อนข้างไวรัลเลยนะครับแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้ามารู้จักกับโทนเนอร์แพดตั้งแต่แรกหลักๆเลยเขาก็จะเคลมเรื่องการปลอบประโลมผิวทันทีนะครับแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นเหมาะกับผิวแพ้ง่ายด้วยนะครับเขาบอกว่ามีเบต้าแคโรทีนจากน้ำมันแครอทด้วยนะครับคือเขาใส่มาเพื่อเคลมว่ามันเป็นวิตามิน A ที่สามารถช่วยกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ลดริ้วรอยได้นะครับส่วนตัวคงไม่ได้หวังผลถึงขั้นนั้นนะครับเพราะว่าเบต้าแคโรทีนที่มาจากสารสกัดธรรมชาติเนี่ยมันไม่ใช่ความแรงที่เทียบเท่ากับ retinol retinaldehyde หรือว่า tretinoin นะครับ first impression นะครับก็คือน้ำหอมเนี่ยค่อนข้างแรงเลยทีเดียวก็มีน้ำมันหอมระเหยอยู่เยอะนะครับใครที่แพ้ก็ควรใช้ความระมัดระวังตัวแพดเนี่ยหนามากเลยนะครับอิงว่าอันนี้น่าจะแบบเกิน70 กรัมอาจจะ80 กรัมด้วยซ้ำปัญหาหนึ่งที่พบเนี่ยก็คือด้วยความที่มันหนามากแล้วเป็นผ้าคอตตอนเนี่ยมันเลยฉีกขาดออกจากกันได้ง่ายนิดนึงนะครับก็มีความนุ่มถ้าเกิดใครชอบก็อาจจะชอบเลยแต่ว่าส่วนตัวอิงว่ามันสลายตัวง่ายไปนิดนึงนะครับก่อนใช้เนี่ยอุณหภูมิผิวเราวัดได้ที่ 33.9 องศาหลังใช้เนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 28.6 แต่ความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับจาก 60.5 หลังจากที่ถอดออกมาทันทีเนี่ยขึ้นไปเป็น 72.5 เลยและรอไปอีก5นาทีเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 65.5 ก็เป็นตัวที่อิงว่าทำได้โอเคเลยนะครับแต่ด้วยความที่เขาเป็นตัวแรกๆเลยที่ออกมาในตลาดนะตอนนั้นเนี่ยหลังจากนั้นก็มีคู่แข่งค่อนข้างเยอะที่อิงรู้สึกว่ามีแผ่นที่อินโนเวทกว่านี้แล้วนะครับแต่ก็เข้าใจได้ว่ายังเป็นตัวที่มี cult following นะครับมีหลายคนยังชอบใช้เพราะว่าเขาก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีจริงต่อไปนะครับตัว Anua Heart Leaf 77% Clear Pad ส่วนผสมหลักของเขาแน่นอนก็คือตัวสารสกัดจาก Heart Leaf 77% นะครับมาจากไลน์ตัวโทนเนอร์พี่จุนนะครับถ้าใครจำได้ไลน์นี้เขาจะมีความเด่นในเรื่องของการลดความแดงปรับประโลมผิวอยู่แล้วนะครับแต่ในตัวนี้เขาจะมีตัว PHA ตัว Glutathione
gluconolactone มาให้ด้วยนะครับเป็นกรดโมเลกุลใหญ่มากๆที่จะอยู่ด้านบนผิวหนังช่วยผลัดเซลล์ได้แบบเบาๆแล้วก็อ่อนโยนนะครับจริงๆมันกรดที่คิดว่าเหมาะกับการอยู่ในโทนเนอร์แพดมากเพราะว่าไม่ได้แรงจนเกินไปแต่ก็เป็นแพดคอตตอนแบบธรรมดาทั่วไปเลยนะครับเหมือนกับตัว CNP แล้วก็ Physio Gel ความหนาตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ70 กรัมเหมือนกันนะครับออกไปทางหนาไม่ได้แนบผิวมากอุณหภูมิผิวก่อนใช้อยู่ที่ 32.5 องศาหลังใช้เนี่ยลดลงมา 23.8 แต่ความชุ่มชื้นผิวเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยนะครับจาก 72.9 เพิ่มไปเป็น 92.5 หลังจากที่ถอดใช้ทันทีและหลังจากนั้นอีก5นาทีลดลงมาเหลือที่ 82.2 นะครับโดยรวมเกินความคาดหมายนะครับเหมือนกับตัว Physio Gel เลยที่เป็นแผ่นคอตตอนธรรมดาแล้วไม่ได้มีความใหญ่หรือว่าความหนานุ่มเลยแต่กลับเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีมากต่อไปนะครับมาดูของ Mediheal กันบ้างมี2สูตรนะครับอันแรกคือ Tea Tree Trouble Pad Day and Night ตัวนี้อิงชอบแพคเกจจิ้งนะมันแปลกใหม่ดีแล้วก็เขาทำเป็นโมที่เป็นสี่เหลี่ยมด้วยนะครับไม่เหมือนใครที่คีบใหญ่แข็งแรงมากนะครับแล้วก็แผ่นอันนี้ก็ใหญ่ด้วยเขาบอกว่ามี Tea Tree ขนาดโมเลกุลเล็กที่สามารถช่วยยับยั้งเชื้อสิวได้จริงๆชอบคอนเซ็ปต์มากเลยนะเพราะว่า Tea Tree โดยปกติแล้วเนี่ยเป็นส่วนผสมที่ต้องพูดว่าใช้ยากในงานสกินแคร์นะครับเพราะน้องกลิ่นแรงมากเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ใช้แค่นิดเดียวกลิ่นก็แรงมากๆแล้วนะครับแล้วใครที่แพ้น้ำหอมเนี่ยก็ควรจะระวังตัวนี้ไว้ด้วยแต่ Tea Tree ขนาดโมเลกุลเล็กในนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ส่วนตัวเองก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับลดปัญหาของกลิ่นแรงได้ดีมากๆเลยนะครับอันนี้แทบจะไม่มีกลิ่นเลยแผ่นเนี่ยจะเป็น natural fiber นะครับน่าจะทำจากพืชอะไรสักอย่างแต่ว่าเขาไม่ได้บอกมานะครับว่าเป็นพืชอะไรเหมือนจะมีความเป็นใยผ้าที่ถักเข้าด้วยกันนะครับเป็นสี่เหลี่ยมๆดูเหมือนจะผลัดเซลล์แรงนะแต่พอใช้จริงอะผลัดเซลล์เบามากแล้วแนบผิวดีมากด้วยนะครับอิงว่าเป็นการผลัดเซลล์ที่อ่อนโยนกว่าตัวอื่นๆที่พูดมาอุณหภูมิผิวก่อนใช้อยู่ที่ 33.7 องศาและหลังใช้เนี่ยอยู่ที่ 26.4 และความชุ่มชื้นจาก 55.4 เพิ่มเป็น 79.5 และลดลงมาเหลือ 75.7 หลังจาก5นาทีนะครับแล้วคือแพดอะไม่ไหลด้วยนะเกาะผิวได้ดีมากเลยอีกสูตรหนึ่งของเขานะครับชื่อว่า Watermite Moisture Pad เป็นโมสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนื้อผ้าเนี่ยคนละแบบโดยสิ้นเชิงเลยอันนี้ดีมากทุกคนสูตรนี้จะเป็นสูตรเน้นเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับจะมีพวก Betaine Sodium PCA ที่เป็น Humectant ช่วยดึงน้ำเข้าผิวมีสารสกัดจากรากชะเอมเทศแล้วก็ Allantoin ช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ลดอาการอักเสบด้วยแต่ทุกคนดูความแตกต่างของแพดนะครับสูตร Moisture เนี่ยจะเป็นคนละแบบกับสูตรที่เป็นรักษาสิวเลยเขาบอกว่าเป็นคอตตอนธรรมดานี่แหละแต่ว่าเขาไปเคลือบอะไรบางอย่างแบบพิเศษนะครับที่ทำให้เขานุ่มเหมือนเจลลี่เลยมันอุ้มน้ำได้ดีแล้วก็แนบผิวดีมากทุกคนและด้วยความที่มันเป็นผ้าคอตตอนอ่ะมันเลยไม่ไหลแล้วอะไรรู้ไหมทุกคนอันนี้ให้มา100แผ่นเลยนะครับสำหรับราคาแค่699 บาทอิงว่าเป็นตัวที่คุ้มมากเอาดีอุณหภูมิผิวก่อนใช้อยู่ที่ 33.7 องศาหลังใช้เนี่ยอยู่ที่ 22.7 องศานะครับลดลงไปเยอะกว่าสูตร Tea Tree หลายองศาเลยและความชุ่มชื้นของผิวเพิ่มจาก 63.3 เป็น 84.5 หลังจากถอดใช้นะครับและหลังจากนั้นอีก5นาทีเนี่ยก็ยังคงเท่าเดิมเลยนะครับเป็น 84.6 แปลว่าสูตรเขาเนี่ยก็สามารถช่วยคงความชุ่มชื้นไว้ได้ยาวนานเหมือนกันก็แอบเป็น hidden gem เบาๆนะครับต่อไปมาดูอันนี้กันดีกว่าอิงคิดว่าน่าจะเป็นโทนเนอร์แพดตัวแรกเลยที่ทำให้ใครหลายๆคนรวมถึงอิงรู้จักกับโทนเนอร์แพดนั่นก็คือตัว Neatly นะครับ Daily Toner Pad อันนี้เพื่อนๆทุกคนอยากให้อิงรีวิวมาประมาณ3ปีแล้วแหละแต่วันนี้ได้เลิกหยิบมาใช้สักทีนะครับ disclaimer ก่อนว่าตัวนี้อิงว่าเขาออกมานานแล้วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีต่างๆส่วนผสมต่างๆมันก็อาจจะไม่ได้ซึ่งเท่ากับบางตัวที่เพิ่งออกมาใหม่ในปีนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีความน่าสนใจอยู่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังส่วนผสมที่เขาใช้เนี่ยก็คือจะเป็นกรด BHA แล้วก็ PHA ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะครับเพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยก็คือไม่ใช่เป็นตัวเพิ่มความชุ่มชื้นอย่างเดียวละกันแต่ว่าจะเป็นเน้นคอนเซ็ปต์ของการ exfoliate แล้วก็ช่วยเรื่องสิวแล้วก็ความกระจ่างใสด้วยแผ่นเขาใหญ่มากทุกคนดูสิเป็นสาเหตุที่กระปุกเนี้ยใหญ่กว่าเพื่อนเลยเหมือนกันนะครับแต่ก็จะเป็นแผ่นคอตตอนปกติเลยนะอิงว่ามีความหนาประมาณนึงนะคล้ายๆกับตัว Physio Gel กับ CNP นะครับน่าจะประมาณ70 กรัมแหละคือด้วยความที่แผ่นมันหนามันเลยอุ้มน้ำได้เยอะนะครับแนบผิวได้โอเคนะครับแล้วก็ไม่ไหลด้วยส่วนการ emboss เนี่ยแน่นอนว่าก็จะได้เรื่องของการผลัดเซลล์ด้วยแต่ตัวนี้ก็อยากจะเตือนไว้เหมือนกันนะครับว่าด้วยความที่มีกรด2ตัวแล้วก็มีการ emboss แบบผลัดเซลล์แบบ physical exfoliation ด้วยเนี่ยใครที่มีเกราะป้องกันผิวที่อ่อนแออยู่ก็อาจจะเลี่ยงไปก่อนหรือว่าใช้ฝั่งที่ไม่ได้ emboss แปะเฉยๆนะครับไม่ต้องถูแรงก็ยังเป็นตัวเลือกที่ยังไม่มีใครมาโค่นในแง่ของความใหญ่ของแพดนะครับอุณหภูมิผิวก่อนใช้อยู่ที่ 34.4 องศาหลังใช้เนี่ยลดลงมาไม่เยอะมากนะครับอยู่ที่ 29.4 แต่ตัวนี้ค่อนข้างเด่นเลยในแง่ของการเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับจาก 70.2 ก่อนใช้กลายเป็น 79.4 หลังใช้ทันทีนะครับและหลังจากถอดออก5นาทีเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกกลายเป็น85นะครับแปลว่าได้ความชุ่มชื้นที่ long lasting มากๆคิดว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับใครที่แต่งหน้านะครับเพราะว่าตัวนี้ได้
ความชุ่มชื้นยาวนานแล้วก็ได้การผลัดเซลล์ด้วยนะครับเวลาที่ผิวเรามันผลัดเซลล์ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความนุ่มลื่นเล่นแสงนะครับพร้อมที่จะลงเมคอัพต่อได้เลยเมื่อไม่นานมานี้เขาก็ออกอีกสูตรหนึ่งมาเหมือนกันนะครับตัว Cica Jet Chilling Pad ตัวนี้เขาจะเด่นเรื่องของการช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นแบบจุกๆเลยสารสกัดธรรมชาติหลักของตัวนี้เนี่ยก็คือต้นไซเพรสญี่ปุ่นนะครับมีฤทธิ์ของการช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็มีใบบัวบกพานเทนอลกับอะลันโทเวนช่วยปลอบประโลมผิวเพิ่มเติมไปอีกมีไฮยาหลายขนาดโมเลกุลที่สามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีนะครับแต่ตัวนี้จะมีกลิ่นของน้ำมันใบกะเพราแล้วก็น้ำมันเซจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครแบบเซนซิทีฟมากๆกับน้ำหอมเนี่ยก็อาจจะใช้ความระมัดระวังนิดนึงแผ่นอันนี้ใหญ่สะใจเหมือนกับรุ่นออริจินอลของเขาเลยนะครับชอบมากๆเป็นแผ่นคอตตอนธรรมดานะครับอันนี้จะไม่ได้ emboss อะไรความหนาก็ประมาณหนึ่งนะครับน่าจะประมาณสัก70 กรัมได้แหละอุณหภูมิก่อนใช้อยู่ที่ 34.5 องศาและหลังใช้เนี่ยลดลงมาเหลือ 24.6 องศานะครับให้เดาเนี่ยน่าจะมาจากส่วนผสมของใบกะเพราแล้วก็เซจนะครับที่เขาจะมีความมิ้นท์อยู่ในตัวนิดนึงส่วนความชุ่มชื้นเนี่ยเพิ่มจาก 65.9 เป็น 72.6 และหลังจาก5นาทีเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับกลายเป็น 83.6 ก็คือเป็น long lasting moisture เลยนะครับดีมากตัวต่อไปก็คือ Torriden Dive In Multi Pad นะครับตัวนี้ได้ตั้ง80 แพดในราคา690 บาทนะครับ Torriden เนี่ยเป็นแบรนด์ที่พูดอยู่อย่างเดียวเลยนะครับคือเติมน้ำให้ผิวเป็นแบรนด์ที่คอมมูง่ายมากชอบมากนะครับมาร์เก็ตติ้งไม่ต้องทำงานหนักทุก product ของเขาเนี่ยพูดอย่างเดียวเลยคือเพิ่มไฮยาเพิ่มความชุ่มชื้นเติมน้ำให้ผิวเป็นเมสเสจที่เข้าใจง่ายนะครับแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะสมคำเคลมหรือเปล่าอย่างหนึ่งที่สังเกตเนี่ยคือเขาเคลมว่าสามารถช่วยลดอุณหภูมิผิวได้อย่างรวดเร็วด้วยนะส่วนผสมตัวนี้ก็เหมือนกับตัวอื่นๆในไลน์ของเขานะครับก็คือจะมีไฮยาหลายขนาดโมเลกุลแต่ในนี้จริงๆingredient list ค่อนข้างยาวเลยเหมือนกันนะครับมีสารสกัดจากธรรมชาติหลายตัวเลยนะครับที่สามารถช่วยปลอบประโลมผิวได้ตัวแพดเนี่ยจะเป็นเนื้อคอตตอนธรรมดานะครับแต่มีความหนาประมาณนึงนะน่าจะประมาณ 60-70 กรัมเนื้อเนี่ยจะมีความเหลวมากๆเลยเหมือนโทนเนอร์ทั่วไปนะครับมันก็จะมีความไหลลงมาจากหน้านิดนึงแต่ตัวแพดเนี่ยอุ้มน้ำได้ดีนะครับแล้วก็เกาะติดหน้าได้ดีมากก่อนใช้อุณหภูมิผิวอยู่ที่ 34.1 หลังใช้เนี่ยลดลงมาเยอะมากเลยเหมือนกันนะครับเหลือ 25.1 ขนาดอยู่ในมืออิงตอนนี้ยังรู้สึกเย็นเลยอะส่วนความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยก็เพิ่มขึ้นจริงนะครับแล้วเพิ่มขึ้นเยอะด้วยสมคำเคลมของเขาที่เป็นแบรนด์เติมน้ำให้ผิวนะครับจาก 59.9 เพิ่มไปเป็น 87.5 เลยและหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังเพิ่มต่อไปอีกเป็น 88.3 ตัวนี้ขอกระซิบว่าจะเป็นตัวที่ช่างแต่งหน้าอิงพกมาใช้ให้อิงทุกครั้งก่อนแต่งหน้าไปออกอีเวนต์ซึ่งหลังจากใช้ทุกครั้งรู้สึกสดชื่นมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเมคอัพติดทนมากถือว่าทำถึงนะครับตัวนี้ชอบมากสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับแบรนด์ที่กำลังเป็นกระแสมากๆเลยในช่วงนี้นะครับแล้วเป็นแบรนด์ไทยด้วยนั่นก็คือ La Glace ตัวนี้ขายดีมากนะครับจริงๆก็รีวิวไปแล้วแหละเมื่อหลายอาทิตย์ก่อนนะครับแต่เดี๋ยววันนี้จะมาเจาะลึกนิดนึงเขามี2สูตรนะครับจะมีสูตรที่เป็น Acne Care แล้วก็สูตรที่เพิ่มความชุ่มชื้นแบบปกติตัวเบสของสินค้าแล้วก็แพดเนี่ยน่าจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวที่เป็น Acne Care เนี่ยจะมีกลิ่นของ Tea Tree อยู่ค่อนข้างชัดเจนมากๆแน่นอนว่า Tea Tree เนี่ยก็เป็นน้ำมันหอมระเหยที่มีฤทธิ์ของการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวมีงานวิจัยสนับสนุนอยู่ค่อนข้างเยอะเลยในแง่นี้นะครับถ้าใส่น้อยไม่เห็นผลแต่ถ้าใส่เยอะก็มีกลิ่นแรงนะครับก็เป็นเทรดออฟที่ต้องแลกกันใครที่มีผิวที่เซนซิทีฟต่อน้ำหอมมากๆเลยเนี่ยก็อาจจะใช้ความระมัดระวังนะครับแต่ใครที่ไม่แพ้น้ำหอมก็สามารถใช้ได้เลยส่วนสูตรที่เป็น Daily Moisture เนี่ยก็จะมี Niacinamide นะครับที่ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวมี Glycerin กับ Panthenol ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็มีตัวหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือตัว Glyceryl Glucoside นะครับชื่อนี้อาจจะคุ้นๆจากแบรนด์สีจันทร์นะครับเพราะว่าเขาใช้เยอะมากเลยในไลน์ที่เป็นตัวเพิ่มความชุ่มชื้นของเขาเป็นส่วนผสมที่น่าสนใจเพราะว่าเขาสามารถช่วยเพิ่มช่องทางการส่งน้ำลงไปในผิวนะครับแล้วคู่หูที่ดีมากๆของเขาเนี่ยคือ Glycerin นะครับพอใส่มาคู่กันเนี่ยทำงานแบบเสริมประสิทธิภาพของกันและกันในการช่วยเติมน้ำให้ผิวแบบล้ำลึกยิ่งขึ้นมาดูแพดกันนะครับว่าเป็นยังไงเท่าที่เข้าใจเนี่ยอันนี้จะเป็นเนื้อแพดแบบคอตตอนปกตินะครับมีความบางนะครับน่าจะประมาณ 30-40 กรัมคือด้วยความบางของเขาเนี่ยมันจะแนบผิวได้ดีมากแล้วก็ไม่ไหลนะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ได้อุ้มน้ำได้แบบนานมากๆเหมือนกับโทนเนอร์แพดที่เป็นเนื้อเจลลี่หรือว่าที่เป็นเนื้อหนาหน่อยก็แล้วแต่คนชอบนะครับเองว่าอันนี้จะเหมาะกับใครที่ต้องแต่งหน้าแบบเร่งรีบหรือว่าไม่ได้มีเวลาในการนั่งมาสก์หน้านานๆส่วนเนื้อของสกินแคร์เนี่ยก็จะมีความเป็นโทนเนอร์เหลวเลยนะครับก็จะไหลค่อนข้างง่ายนิดนึงแต่ก็ซึมเข้าผิวได้ดีนะครับไม่ได้ทิ้งความเหนียวเหนอะหนาเอาไว้อุณหภูมิผิวก่อนใช้อยู่ที่ 34.5 และหลังใช้เนี่ยลดลงมาเหลือ 25 องศาส่วนความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยก่อนใช้อยู่ที่ 77 นะครับหลังใช้เนี่ยเพิ่มไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดดไปอยู่ที่ 100.8 เลยและหลังจากถอดออกมา 5 นาทีเนี่ยตกลงมาอยู่ที่ 93.8 ซึ่งก็ยังถือว่าสูงอยู่ก็เป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นแบบรวดเร็วได้จริงๆนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยละครับก็เป็นมหากาพย์รีวิวตามชื่อคลิปเลยนะครับน่าจะเป็นคลิปรีวิวสกินแคร์ที่นานที่สุดที่เคยทำมาอันหนึ่งเลยเป็นรีวิวที่ภูมิใจมากนะครับขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยกันออกไปซื้อออกไปหาข้อมูลนะครับแล้วก็วัดค่าผิวต่างๆคือเป็นคลิปหนึ่งที่
ใช้เวลาในการเดฟนานมากก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่ครบถ้วนนะครับเป็นคัมภีร์สำหรับใครก็ตามที่กำลังสนใจโทนเนอร์แพดอยู่อาจจะไม่ค่อยรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่มีแบบไหนบ้างนะครับหรือว่าบางคนอาจจะใช้อยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีแบบอื่นๆให้เลือกด้วยนะครับอิงเองในฐานะผู้ผลิตเนี่ยตอนที่มารีเสิร์ชหัวข้อนี้ยังตกใจเลยว่ามีเนื้อแพดหลายแบบมากมีหลายเกรดหลายกรัมนะครับส่วนผสมก็แตกต่างกันหมดเลยคือแค่เพราะว่ามันเป็นโทนเนอร์แพดเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะเหมือนกันเสมอไปนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box ด้านล่างเช่นเคยนะครับถ้าเกิดซื้อผ่านลิงก์ก็จะเป็นค่าขนมเล็กน้อยเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานทุกคนนะครับถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและถ้าอยากให้พวกเรารีวิวมหากาพย์อะไรอีกก็คอมเมนต์บอกเราได้ด้านล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้อิงแล้วก็ทีมงานทุกคนได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนและไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย